สวัสดีครับทุกคน ใครเคยเจออาการเสียงดังสั่นที่กำแพงบ้านเมื่อเปิดแอร์แบบผมบ้างไหมครับ โดยจุดที่เสียงดังและสั่นมันเป็นจุดที่ติดตั้งคอมเพรสเซอร์ตัวคอยล์ร้อนที่อยู่ด้านนอกและเป็นการติดตั้งแบบติดผนังผมจะพาไปดูครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์ติดผนังแบบนี้ครับคอมเพรสเซอร์แอร์ทุกเครื่องจะมีแรงสั่นสะเทือนจากคอมเพรสเซอร์ตลอดเวลาอยู่แล้วแม้จะเป็นเครื่องใหม่ก็ตามถ้าโครงของคอมเพรสเซอร์แอร์ถูกยึดติดกับขาแขวนแบบโลหะชนโลหะและยึดติดกับผนังบ้านแรงสั่นจะถูกส่งเข้าผนังบ้านโดยตรงเกิดเสียงครางหึ่มๆและผนังก็จะสั่นสะเทือนดังนั้นโดยทั่วไปมันจะมียางรองที่ขาของคอมเพรสเซอร์แอร์ทั้ง4จุดเพื่อดูดซับแรงสั่นนี้ไม่ให้แรงนั้นส่งต่อไปยังขาแขวนและผนังบ้านสำหรับกรณีนี้ก็มียางรองลดการสั่นนะครับแต่ลองดูที่ยางรองกันสั่นทั้ง4จุดที่รองคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่นี่สิมันแข็งและน่าจะบางเกินไปที่จะสามารถดูดซับการสั่นจากคอมเพรสเซอร์แอร์ที่จะถ่ายทอดไปยังขาแขวนได้มากพอจนทำให้มันไปสั่นที่ผนังบ้านอย่างหนักเลยงั้นผมจะเปลี่ยนยางรองทั้ง4จุดนี้ก่อนแล้วดูผลอีกทีผมจะเปลี่ยนทีละจุดจนครบ4จุดโดยผมจะใช้ยางรองที่มีความสูงมากกว่าเดิมแบบนี้นะครับจากเดิมยางรองหนาเพียง1เซนส่วนยางรองตัวใหม่สูงกว่า3เซนเพื่อให้มันดูดซับการสั่นไปให้ได้มากที่สุดสิ่งที่ต้องสังเกตก่อนเปลี่ยนยางรองที่สูงขึ้นคือท่อแอร์ที่เข้ามาคอมเพรสเซอร์ว่ามันสามารถขยับได้อิสระหรือพอที่จะยกตัวสูงขึ้นได้หรือไม่นะครับสำหรับคอมแอร์ตัวนี้สามารถยกให้สูงขึ้นได้นะครับว่าดูจากท่อแอร์ที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้ฟิกซ์ตายตัวมากนักงั้นเราก็เริ่มเปลี่ยนกันได้เลยครับขั้นแรกเราต้องคลายโบนเอายางรองอันเก่าออกมาก่อนโดยผมทำงานคนเดียวและคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ติดตั้งสูงอยู่ชั้น2การจะใช้อะไรดันยกหนุนไว้ทำไม่ได้เลยผมเลยต้องหาวิธีที่จะยกคอมเพรสเซอร์ขึ้นทีละจุดโดยใช้โบนนัทและแหวนขันเพื่อดันยกคอมเพรสเซอร์ให้สูงขึ้นทีละจุดต้องหาแหวนรองที่ค่อนข้างพอดีกับขนาดโบนนะครับเพราะถ้าไม่พอดีมีช่องว่างมากตอนเราขันให้มันสูงขึ้นมันอาจจะเอียงล้มได้โดยต้องคลายโบนัสเดิมทั้ง4จุดออกให้มากที่สุดแต่อย่าเพิ่งให้มันหลุดออกคลายแค่ให้มีระยะให้สามารถยกคอมเพรสเซอร์ได้โดยไม่รั้งกันก็พอเริ่มจากจุดแรกขันดันโบโดยใช้นัด1ตัวแหวน1ตัวแต่ถ้ามีช่องว่างมากพอก็เพิ่มนัดอีกตัวที่ปลายก็จะดีมากนะครับขันโบนจากด้านล่างและจับนัดไว้เพื่อให้โบนเป็นตัวดันคอมเพรสเซอร์ขึ้นไปทีละนิดเพื่อเราขันโบนเข้านะครับขอเสริมโบนัสอีกชุดเพื่อช่วยดันให้มันมั่นคงขึ้นและจะเปลี่ยนยางรองตัวในนี้ก่อนเนื่องจากจุดที่ผมใช้โบนัสตัวแรกดันคอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่กลางสล็อตของขาเหล็กรองคอมแอร์พอดีมันเลยไม่แข็งแรงพอผมเลยจะดันตัวด้านในที่สามารถร้อยโบนัสให้มันไม่อยู่กลางสล็อตได้จะทำให้การดันคอมแอร์ทำได้ดีกว่าถ้าเปลี่ยนยางรองตัวแรกได้แล้วตัวอื่นก็จะทำได้ง่ายขึ้นผมถอดยางรองอันเก่าออกมาได้แล้วดูยางรองอันเก่านี่สิครับบางแข็งเสื่อมสภาพอย่างมากเอายางรองอันใหม่ใส่แทนลงไปขันไว้พออยู่ก่อนเดี๋ยวใส่ยางรองใหม่ครบ4จุดแล้วค่อยมาขันให้แน่นครบทุกจุดอีกทีผมจะค่อยๆเปลี่ยนโดยใช้โบนดันไปทีละจุดจนครบดูคลิปตามไปเรื่อยๆนะครับจุดที่1เรียบร้อยจุดที่2เรียบร้อยอย่าไปเปลี่ยนอีก2ตัวที่เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับจุดที่3เรียบร้อยจุดที่4เรียบร้อยตอนนี้ผมเปลี่ยนยางรองไปจนครบ4จุดละก็ขันโบนยึดยางรองให้แน่นทุกจุดอีกครั้งแต่อย่าขันแน่นเกินไปเอาแค่ตึงมือให้พออยู่ก็พอเพราะถ้าขันแน่นเกินไปจะทำให้ยางถูกอัดจนความยืดหยุ่นลดลงนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเราไปฟังเสียงและดูการสั่นที่กำแพงในบ้านอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างเสียงดังลดลงชัดเจนจนแทบไม่ได้ยินเลยนะครับจับที่ผนังก็รู้สึกได้ว่าการสั่นลดลงอย่างเห็นได้ชัดจนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วครับสรุปว่าการสั่นและเสียงดังที่ผนังบ้านเมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานเกิดจากยางรองคอมเพรสเซอร์แอร์มันเสื่อมสภาพและบางเกินไปเมื่อเปลี่ยนใหม่อาการสั่นก็ลดลงจนเป็นปกติถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ